stupid heart. Don't know, I tried to let you go so many times before. Then I got back and told my stupid heart. Too late, already on my way. If you hold down your friends, I'll get my new cup and my stupid heart. Heart in my wood. สวัสดีครับวันนี้เรามาพบกันอีกแล้วนะครับกับช่องนาเบนฟิชชิ่งนะครับวันนี้นาเบนมาลงคลิปตกปลาอยู่ที่คลองบางน้ำจืดนะครับคลองนี้ก็อยู่แถวบางฉลงนี่แหละครับเข้ามาทางเส้นวสิวลีจับ GPS มาโรงเรียนหนองงูเห่าครับแล้วก็เลยตรงตามทางเข้ามาเรื่อยๆครับแล้วจะมีคลองครับวันนี้ก็สภาพอากาศวันนี้ก็ฝนจะตกครับวันนี้เป็นวันจันทร์ที่28 กรกฎาคม 68ครับครึ้มแต่เช้าเลยครับดูพยากรณ์อากาศว่าฝนจะตกครับไหนๆก็ออกมาแล้วครับก็ต้องลองดูครับว่าจะเปียกไม่เปียกครับวันนี้เดี๋ยวรอติดตามชมผลงานได้เลยนะครับEveryone is so loud. I just want a little bit of peace and quiet. Keep it quiet. Give me a sense of direction. Give me some time for introspection. 'Cause I need to keep on going. I need to keep on going. I need to be a forward thinker.
wanna be found. Ooh, I've been lost. I just wanna be found. Give me a sense of direction. Give me some time for introspection. Give me a sense of direction. Give me a sense of direction. Give me a sense, give me a sense, give me a sense of forward motion. We need to keep on going. We need to keep on going. We need to be forward thinkers. ครับนี่ครับต้นกระบอกใช้โอเคแล้วครับเกี่ยวกับตัวเรื่องติด2 ขอเลยโบครับตัวนี้เก็บแต้มนี้ไปก่อนครับว้าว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 เมื่อกี้ไม่รู้ว่าปลาอะไรครับที่หลุดไปคันคิดว่าเป็นช็อกเกอร์ไว้ก่อนครับช็อกเกอร์แน่ๆเก็บไม้มือครับ
ไปเลยครับตอนนี้ก็เป็นเวลาบ่ายโมงแล้วครับเดี๋ยวเราจะเก็บของกลับแล้วครับเดี๋ยวมาดูผลงานกันดีกว่าครับว่าวันนี้จะได้ตัวมากน้อยแค่ไหนครับไปครับยอดมินล้วนครับวันนี้กินยับเลยครับวันนี้ มีงานอีกแล้วกินกระจายกินจัดวัดกระจายวันนี้ฝากขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมผลงานด้วยนะครับ ขอบคุณครับอ้วนงั้นเลยผลงานปลาคลองครับ